ปัจจัยสำคัญก็คือการใช้ยาฆ่าแมลงโดยเฉพาะยาฆ่าแมลงชนิดนีโอนิโคตินอยด์ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อระบบประสาทของผึ้งทำให้พวกมันไม่สามารถหาทางกลับรังได้ไม่สามารถจดจำแหล่งอาหารได้และท้ายที่สุดก็ตายลงครับนอกจากนี้การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็เป็นอีก2ปัจจัยหลักที่กำลังคุกคามผึ้งอย่างหนักครับโลกที่ร้อนขึ้นการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลทำให้แหล่งอาหารของผึ้งเปลี่ยนแปลงไปหรือบางครั้งก็หายไปเลยครับยังไม่รวมถึงการแพร่กระจายของปรสิตและโรคภัยไข้เจ็บที่โจมตีประชากรผึ้งอีกด้วยครับดังนั้นเมื่อเราพูดถึงความเงียบงันครั้งใหญ่